สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food บายชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำครัมเบิลมาเบิลเค้กค่ะสูตรบัตเตอร์เค้กหินอ่อนโรยด้วยครัมเบิลกรุบกรอบหอมอร่อยวิธีทำไม่ยากเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเรามาทำครัมเบิลกันก่อนส่วนผสมก็จะมีแป้งเค้กน้ำตาลทรายแล้วก็เนยเค็มผสมแป้งและน้ำตาลทรายเข้าด้วยกันแล้วก็คนผสมให้เข้ากันจากนั้นใส่เนยเค็มลงไปแล้วก็ขยำเนยและแป้งกับน้ำตาลทรายให้เข้ากันจนส่วนผสมมีลักษณะร่วนจากนั้นพักไว้ก่อนต่อไปมาเตรียมไข่ใส่เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองตอกไข่ใส่รวมกันจากนั้นใส่กลิ่นวานิลลาคนให้เข้ากันแล้วก็พักไข่ไว้ก่อนต่อไปมาเตรียมแป้งก็จะมีแป้งเค้กและผงฟูผสมทั้ง2อย่างให้เข้ากันแล้วก็นำแป้งไปร่อนผ่านตะแกรงแจ็คจะทำการร่อนแป้ง2ครั้งเพื่อนๆจะร่อนแป้งครั้งเดียวก็ได้ค่ะร่อนแป้งเสร็จแล้วก็พักส่วนนี้ไว้ก่อนต่อไปเราก็จะมาตีส่วนผสมกันเลยเริ่มจากการตีเนยแจ็คใช้เป็นเนยสดรสเค็มเป็นเนยนิ่มที่ยังมีความเย็นแจ็คใช้เป็นสปีดความเร็วกลางค่อนไปทางสูงตีเนยให้กระจายและอ่อนตัวใช้เวลาไม่นานค่ะขึ้นอยู่กับเครื่องตีที่ใช้ด้วยจากนั้นหยุดเครื่องแล้วก็ปาดส่วนผสมต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาลทรายแล้วก็ใช้สปีดความเร็วกลางค่อนไปทางสูงเหมือนเดิมตีน้ำตาลทรายและเนยให้เข้ากันใช้เวลาไม่นานตีให้ขึ้นฟูเพียงเล็กน้อยจากนั้นก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดส่วนผสมต่อไปเราจะใส่ไข่ทยอยใส่ไข่ลงไปทีละน้อยแจ็คแบ่งทยอยใส่ประมาณ 4-5 ครั้งใช้สปีดความเร็วกลางค่อนไปทางสูงเหมือนเดิมตีส่วนผสมให้เข้ากันระหว่างที่ตีก็คอยปาดส่วนผสมไปด้วยในขั้นตอนการใส่ไข่ถ้าเห็นว่าส่วนผสมเริ่มเหลวเราอาจจะใส่ไข่ไม่หมดทั้ง3ฟองก็ได้ค่ะเมื่อใส่ไข่หมดและตีให้เข้ากันจนดีแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะใส่แป้งสลับกับนมค่ะแป้งที่เราร่อนไว้ใส่ลงไป1/3 ส่วนเสร็จแล้วเปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่นมจากใส่เป็นนมสดรสจืดใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนค่ะแล้วก็เปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งจากนั้นก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดส่วนผสมอาจจะยังมีแป้งที่ติดอยู่ขอบอ่างก็ให้เราปาดลงมาให้หมดจากนั้นใส่แป้งลงไปครั้งที่2แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันโดยใช้สปีดความเร็วกลางเสร็จแล้วก็ใส่นมที่เหลือลงไปได้ทั้งหมดระหว่างนี้อาจจะหยุดปาดก่อนก็ได้ค่ะถ้าเห็นว่ามีแป้งเกาะอยู่ที่ขอบอ่างใส่นมลงไปแล้วก็เปิดสปีดความเร็วกลางเหมือนเดิมคนส่วนผสมให้เข้ากันเสร็จแล้วก็ใส่แป้งที่เหลือลงไปได้ทั้งหมดเลยค่ะจากนั้นก็เปิดสปีดความเร็วกลางเหมือนเดิมตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมจากนั้นเราจะตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะโดยใช้สปีดความเร็วกลาง1นาทีแล้วก็ตีด้วยสปีดความเร็วต่ำเพื่อไล่อากาศอีก1นาทีค่ะต่อไปเรามาผสมโกโก้ใส่น้ำร้อนลงไปในผงโกโก้แล้วก็คนให้เข้ากันจนผงโกโก้ละลายดีจากนั้นค่ะเราก็จะตักส่วนผสมส่วนหนึ่งมาผสมกับโกโก้ที่เราละลายไว้แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะเมื่อคนจนเข้ากันดีเราจะตักส่วนผสมครึ่งหนึ่งมาใส่ภาชนะที่แห้งเพื่อทำการผสมกับผงโกโก้ที่เราละลายไว้นะคะแล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็จะได้ส่วนผสม2อย่างเป็นรสวานิลลาและรสโกโก้ตามภาพเลยค่ะจากนั้นมาเตรียมพิมพ์ค่ะทาเนยหรือน้ำมันให้ทั่วพิมพ์จากนั้นวางกระดาษรองอบลงไปเสร็จแล้วก็ตักส่วนผสมที่ได้ใส่ลงไปทีละช้อนเริ่มจากสีขาวหรือสีน้ำตาลก่อนก็ได้ค่ะใส่สลับกันไปแบบนี้จนกระทั่งส่วนผสมหมดใส่ส่วนผสมจนหมดแล้วก็ให้เราเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศต่อไปเราก็นำครัมเบิลที่ทำไว้มาโรยบนหน้าเค้กให้ทั่วก่อนนำเข้าอบครัมเบิลที่ทำไว้สามารถใส่ได้ทั้งหมดเลยนะคะเสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบที่อุณหภูมิ170องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 45-50 นาทีเมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกจากเตาพักเขาไว้ให้เย็นค่ะเ
ช็คสุกด้วยการใช้ไม้จิ้มลงไปถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะติดออกมาก็คือสุกแล้วค่ะหลังจากที่พักไว้จนเย็นแล้วจะแรปด้วยพลาสติกถนอมอาหารแล้วก็นำไปแช่เย็น1 คืนเช้ามาเราก็มาตัดเค้กชิมกันได้เลยค่ะเค้กที่เป็นเค้กเนยสดแบบนี้แนะนำให้แช่เย็นก่อนทานเนื้อเค้กจะมีความหอมแล้วก็ฉ่ำเนยมากขึ้นค่ะนำออกจากตู้เย็นมาตัดแล้วก็พักไว้ให้คลายเย็นสักครู่หนึ่งก็จะได้เนื้อเค้กที่นุ่มแล้วก็อร่อยยิ่งขึ้นค่ะเนื้อเค้กที่ได้จะมีความนุ่มหอมอร่อยหวานไม่มากกรุบกรอบด้วยคัมเบิลที่โรยด้านบนถ้าใครชอบเค้กเนยสดลองทำเค้กสูตรนี้ดูนะคะถ้าทานไม่หมดแนะนำให้แรปพลาสติกถนอมอาหารแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้จะเก็บรักษาไว้ได้นานค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ